สุวรรณกักกตชาดกว่าด้วยปูทองพระไตรปิฎกอรรถกถาสุวรรณกักกตชาดกพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันทรงปรารภหญิงคนหนึ่งจึงตัดเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่าสิงคีมิโคดังนี้ได้ยินว่าในเมืองสาวัตถีมีกระดุมพีคนหนึ่งพาภรรยาของตนไปยังชนบทเพื่อต้องการชำระหนี้สินให้หมดไปครั้นชำระหนี้สินหมดแล้วก็เดินทางมาถูกพวกโจรจับในระหว่างทางก็ภรรยาของกระดุมพีนั้นเป็นผู้มีรูปสวยงามน่าเลื่อมใสยินดีหัวหน้าโจรปรารภจะฆ่ากระดุมพีเสียเพราะความเสน่หาในนางแต่นางเป็นสตรีมีศีลสมบูรณ์ด้วยอาจารมารยาทเคารพสามีดุจเทวดานางจึงหมอบลงแทบเท้าของหัวหน้าโจรอ้อนวอนว่าข้าแต่นายโจรผู้เป็นเจ้าถ้าท่านมีความเสน่หาดิฉันท่านอย่าฆ่าสามีของดิฉันเลยถ้าท่านจะฆ่าดิฉันจะกินยาพิษหรือกั้นลมหายใจตายก็ดิฉันจักไม่ไปกับท่านท่านอย่าฆ่าสามีของดิฉันโดยใช่เหตุเลยแล้วขอให้ปล่อยสามีนั้นไปฝ่ายสามีภรรยาทั้งสองนั้นเมื่อถึงสาวัตถีโดยปลอดภัยแล้วเดินทางมาทางด้านหลังพระวิหารเชตวันเข้าไปยังพระวิหารดื่มน้ำแล้วหาลือกันว่าจักถวายบังคมพระศาสดาจึงเข้าไปยังบริเวณพระคันธกุฏีถวายบังคมพระศาสดาแล้วนั่งณที่ส่วนข้างหนึ่งพระศาสดาตรัสถามสามีภรรยาทั้งสองนั้นว่าไปไหนมาเขาทั้งสองจึงกราบทูลว่าไปชำระหนี้มาพระเจ้าข้าเมื่อพระศาสดาตรัสว่าก็ในระหว่างทางพวกท่านมากันโดยไม่มีความป่วยไข้หรือกระดุมพีจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในระหว่างทางพวกโจรจับฆ่าพระองค์ทั้งสองในตอนนั้นภรรยาของข้าพระองค์คนนี้ได้อ้อนวอนนายโจรผู้จะฆ่าพระองค์ให้ปล่อยตัวมาเพราะอาศัยภรรยาผู้นี้ข้าพระองค์ได้รอดชีวิตมาพระศาสดาตรัสว่าดูก่อนอุบาสกมิใช่ในบัดนี้เท่านั้นที่สตรีผู้นี้ได้ให้ชีวิตแก่ท่านถึงในการก่อนก็ได้ให้แม้แก่บัณฑิตทั้งหลายอันกระดุมพีนั้นทูลอ้อนวอนจึงทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตการเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในเมืองพาราณสีมีห้วงน้ำใหญ่อยู่ใกล้หิมวันตประเทศในห้วงน้ำใหญ่นั้นได้มีปูทองใหญ่อาศัยอยู่ห้วงน้ำใหญ่นั้นปรากฏชื่อกุลีลหทะแปลว่าหนองปูเพราะเป็นที่อยู่ของปูทองตัวนั้นปูทองนั้นใหญ่โตขนาดเท่าลานนวดข้าวจับช้างกินเพราะกลัวปูทองนั้นช้างทั้งหลายไม่อาจลงห้วงน้ำนั้นหาอาหารกินในการนั้นพระโพธิสัตว์ถือปฏิสนธิในครรภ์นางช้างพังเพราะอาศัยช้างจ่าฝูงในฝูงช้างที่อาศัยกุลิลหทสะอยู่ลำดับนั้นมารดาของพระโพธิสัตว์นั้นคิดว่าจากรักษาครรภ์จึงไปยังถิ่นภูเขาอื่นรักษาครรภ์อยู่จนตลอดคลอดบุตรพระโพธิสัตว์นั้นรู้เดียงสาขึ้นโดยลำดับมีบริวารมากสมบูรณ์ด้วยเลี้ยวแรง
ถึงความเป็นเลิศด้วยความงามเป็นคล้ายกับภูเขาอันชันพระโพธิสัตว์นั้นอยู่ร่วมกับนางช้างพังเชือกหนึ่งคิดว่าจากจับปูจึงพาภรรยาและมารดาของตนเข้าฝูงช้างนั้นพบกับบิดาจึงกล่าวว่าพ่อฉันจักจับปูลำดับนั้นบิดาได้ห้ามเขาว่าเจ้าจักไม่สามารถนะลูกพระโพธิสัตว์พูดกับบิดากล่าวอยู่บ่อยๆว่าท่านจักรู้กำลังของข้าพเจ้าพระโพธิสัตว์นั้นจึงให้ประชุมช้างทั้งหมดที่เข้าไปอาศัยห้วงน้ำกุลีละอยู่เดินไปใกล้ห้วงน้ำล้อมกับช้างทั้งปวงแล้วถามว่าปูนั้นจับช้างในเวลาลงในเวลาหาอาหารหรือในเวลาขึ้นได้ฟังว่าในเวลาขึ้นจึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นแม้พวกท่านจงลงห้วงน้ำกุลีละหาอาหารกินจนพอเพียงแล้วขึ้นมาก่อนเราจักอยู่ข้างหลังช้างทั้งหลายได้กระทำอย่างนั้นปูจึงเอาก้ามทั้งคู่หนีบสองเท้าพระโพธิสัตว์ซึ่งขึ้นภายหลังไว้แน่นเหมือนช่างทองเอาครีมใหญ่หนีบซี่เหล็กฉะนั้นนางช้างไม่ละทิ้งพระโพธิสัตว์ได้ยืนอยู่ในที่ใกล้ๆนั่นแหละพระโพธิสัตว์ดึงก็ไม่สามารถทำให้ปูขยื่นส่วนปูลากพระโพธิสัตว์มาให้ตรงปากตนพระโพธิสัตว์ถูกมรณะภัยคุกคามจึงร้องว่าติดก้ามปูช้างทั้งปวงกลัวมรณะภัยส่งเสียงร้องกึกก้องโกนจะนาดขี้เหี้ยวลาดหนีไปฝ่ายนางช้างก็ไม่อาจดำรงตนอยู่ได้เริ่มจะหนีไปลำดับนั้นพระโพธิสัตว์ได้ทำให้นางเข้าใจว่าตนถูกหนีบไว้เพื่อจะไม่ให้นางหนีไปจึงกล่าวคาถาที่หนึ่งว่าปูทองมีในตายาวมีหนังเป็นกระดูกอาศัยอยู่ในน้ำไม่มีขนฉันถูกปูทองนั้นหนีไปแล้วจึงร้องขอความช่วยเหลือเจ้าอย่าทิ้งฉันผู้คู่ชีวิตเลยลำดับนั้นนางช้างพังนั้นจึงหันกลับเมื่อจะปลอบโยนพระโพธิสัตว์นั้นจึงกล่าวคาถาที่สองว่าข้าแต่เจ้าดิฉันจักไม่ละทิ้งท่านผู้เป็นช้างทรงกำลังถึง60 ปีท่านย่อมเป็นที่รักใคร่อย่างยิ่งของดิฉันยิ่งกว่าปฐพีอันมีมหาสมุทรทั้ง4เป็นขอบเขตครั้นนางช้างทำพระโพธิสัตว์นั้นให้เข้มแข็งแล้วจึงกล่าวว่าข้าแต่ท่านผู้เป็นเจ้าบัดนี้ดิฉันเมื่อได้สนทนาปราศัยกับปูทองสักหน่อยจักให้ปล่อยท่านเมื่อจะอ้อนวอนปูทองจึงกล่าวคาถาที่สามว่าปูเหล่าใดอยู่ในมหาสมุทรก็ดีอยู่ในแม่น้ำคงคาก็ดีในแม่น้ำมยุนาก็ดีท่านเป็นสัตว์น้ำผู้ประเสริฐกว่าปูเหล่านั้นขอท่านจงปล่อยสามีของดิฉันผู้ร้องไห้อยู่เถิดเมื่อนางช้างนั้นกำลังพูดอยู่ปูนั้นได้ถือนิมิตในเสียงหญิงเป็นผู้มีใจถูกดึงลงจึงอ้าก้ามจากเท้าช้างหาได้รู้อะไรบ้างว่าช้างนี้เราปล่อยแล้วจะกระทำชื่อสิ่งนี้ลำดับนั้นช้างจึงยกเท้าเหยียบหลังนั้นกระดองพังทลายไปในทันทีนั้นเองช้างร้องขึ้นด้วยความยินดีช้างทั้งปวงจึงประชุมกันนำเอาปูไปวางบนบกกระทืบให้ละเอียดเป็นจุลวิจุลไปก้ามทั้งสองปูนั้นแตกออกจากร่างกระเด็นตกไปยังส่วนข้างหนึ่งก็ห้วงน้ำที่มีปูอยู่นั้นเนื่องเป็นอันเดียวกัน
กับแม่น้ำคงคาในเวลาที่แม่น้ำคงคาเต็มก็เต็มไปด้วยน้ำในแม่น้ำคงคาเมื่อน้ำแม่น้ำคงคาน้อยน้ำในห้วงก็ไหลลงสู่แม่น้ำคงคาครั้งนั้นก้ามปูแม้ทั้งสองก้ามก็ลอยไปในแม่น้ำคงคาในก้ามปูทั้งสองนั้นก้ามหนึ่งลอยเข้าไปยังมหาสมุทรพระราชาพี่น้อง10 องค์เล่นน้ำอยู่ได้ไปก้ามหนึ่งกระทำตะโพนชื่อว่าอานิกามุทิงคาส่วนอีกก้ามหนึ่งที่ลอยไปยังมหาสมุทรพวกอสูรถือเอาไปแล้วได้กระทำเป็นกองชื่อลันมะพะละเพลีในการต่อมาพวกอสูรเหล่านั้นถูกท้าวสักกะให้พ่ายแพ้ในสงครามจึงทิ้งอัมลพะละเพลีนั้นหลบหนีไปลำดับนั้นท้าวสักกะให้ยึดเอาอลัมมะละเพลีนั้นมาเพื่อเป็นประโยชน์แก่พระองค์อาจารย์บางพวกหมายเอากลองนั้นกล่าวว่ากองอลัมมะละพละดังกระหึ่มดุจเมฆคำรามฉะนั้นพระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประกาศสัจจะแล้วทรงประชุมชาดกในเวลาจบสัจจะสามีภรรยาแม้ทั้งสองก็ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลช้างพังในการนั้นได้เป็นอุบาสิกาผู้นี้ส่วนช้างนั้นได้มาเป็นเราตถาคตชะนี้แล